สวัสดีครับผมมีกล้องโซลาร์เซลล์รุ่นใหม่มารีวิวให้ชมนะครับตัวทางขวานะเป็น BG54 นะครับก่อนหน้านี้ผมใช้รุ่นทางซ้ายอยู่2ตัวเป็นโซลาร์เซลล์เหมือนกันนะครับเป็น CB54 มีแบตเตอรี่ในตัวนะครับตัวนี้เป็นยี่ห้อ V-Star Cam CB54TZ ก็คือมีโซลาร์เซลล์นะครับ TZ ก็คือเป็นโซลาร์เซลล์นั่นเองนะครับตัวนี้ก็ใช้งานได้ดีนะสเปคดีมากแบตเตอรี่ประหยัดมากแล้วก็ชาร์จเต็มเร็วนะครับผมใช้อยู่ก็รู้สึกว่าค่อนข้างชอบนะแต่ผมอยากเอามาไว้ท้ายรถก่อนหน้านี้ผมก็นำเสนอรุ่นนี้ไปแบบนี้เลยนะครับก็คือ CB54 แต่ว่าเขาเป็น Wi-Fi พอรถออกนอกเขต Wi-Fi เขาก็ส่งสัญญาณไม่ได้แจ้งเตือนไม่ได้มันยังไม่จบนะครับยังไม่ตอบโจทย์ผมนะตัวนี้ก็มีส่วนประกอบที่ค่อนข้างออกแบบมาได้ดีนะครับตัวนี้ก็ใส่ Memory Card ได้ชาร์จ USB เปิดแล้วก็ยาวเลยนะครับแบตเตอรี่อึดมากแล้วก็ชาร์จเต็มเร็วโซลาร์เซลล์เนี่ยเต็มเร็วมากๆผมเอาไว้ในห้องสตูดิโอตอนนี้ก็ใช้งานได้ดีนะครับยืนยันได้ตามตัวอย่างที่เห็นนี้นะครับตัวนี้เป็น CB54 ที่ผมติดเอาไว้ชาร์จด้วยแสงอาทิตย์ตั้งแต่เที่ยงจนถึง5โมงเย็นนะครับก็แบตเตอรี่เต็มทุกวัน 100% เวลาที่ผมเล่นเนี่ยเขาก็จะสามารถโชว์ในห้องสตูดิโอที่ผมอัดวิดีโออยู่เรื่อยๆนะครับตรงนี้ก็เวลาเขาวิ่งอยู่นะครับสังเกตดูเวลาวิ่งไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ก็กล้องกินแบตเตอรี่เพราะว่าไม่มีแสงแดดเขาก็ชาร์จโซลาร์เซลล์เต็มตั้งแต่กลางวันแบตไม่เคยลดต่ำกว่า 80% เลยนะครับเนื่องจากว่าไม่มีคนอยู่ในห้องนี้เขาจะเข้าสู่โหมดสแตนด์บายตลอดเวลานะครับยืนยันว่าถ้าเกิดว่าไม่ค่อยมีความเคลื่อนไหวกล้อง CB54 รุ่นนี้แบตอึดมากถึงแม้จะมีความเคลื่อนไหวระดับกลางๆก็ยังทนอยู่นะครับสามารถชาร์จเต็มเร็วครึ่งวันก็เต็มแล้วนะครับด้วยความลงตัวผมรู้สึกว่าเขาทำงานได้ดีก็เลยออกแบบเนี้ยไปไว้ท้ายรถนะครับติดปัญหาอีกเนื่องจากว่าพอหลุดสัญญาณ Wi-Fi อยู่นอกบ้านเขาส่งแจ้งเตือนไม่ได้ผมก็ดูกล้องไม่ได้ผมดูได้เฉพาะหน้ารถอย่างเดียวก็เลยเปลี่ยนเอารุ่นนี้มาใช้แทนนะครับรุ่นนี้เป็น BG54 ก็คือเป็นพี่น้องกับรุ่นนี้นั่นเองนะครับมาดูกันผมจะรีวิวตัวนี้ให้ชมเผื่อใครชอบก็สามารถซื้อตามผมได้นะครับตัวนี้เป็นรุ่น BG54 เป็น 4G LTE นะครับใส่ซิมได้เลยแล้วก็ไม่จำเป็นจะต้องเดินสายหรือไม่นิด Wi-Fi ไม่จำเป็นต้องมี Wi-Fi เพราะว่าเขาออกผ่านคลื่นสัญญาณมือถือ 4G อยู่แล้วนะครับตัวนี้เป็น HD ภาพ HD นะครับแล้วก็ Two Way Talk คุยโต้ตอบได้ Infrared Night Vision นะครับกลางคืนมีแสง PIR ก็คือ Detect ผู้คนนะครับความเคลื่อนไหวของ Person แล้วก็ตัวนี้เป็น Built-in Battery นะครับสามารถที่จะ Standby เข้าใจว่าคงเท่าๆกันนะครับแล้วก็ Mobile Phone Remote Monitoring ก็คือดูผ่านมือถือแจ้งเตือนผ่านมือถือสามารถบันทึกขึ้นคลาวด์ได้ตราบใดที่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับถ้าบันทึกขึ้นข่าวก็จะเป็นจะต้องเสีย Data ฉะนั้นคุณจะต้องมีแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตแบบไม่จำกัดนะแต่ผมไม่นะครับผมไม่ให้บันทึกขึ้นข่าวจะบันทึกเฉพาะการเคลื่อนไหวแล้วก็บันทึกลง Memory Card เท่านั้นเองผมเอาไว้แจ้งเตือนกรณีที่ Detect ความเคลื่อนไหวหน้ากล้องเผื่อมีคนมาเปิดหรือทุบกระจกนะครับในกล่องก็จะมีซิมมาให้ด้วยนะเขาแถมซิมแต่ว่าก็ต้องสมัครใช้งานแล้วก็เติมเงินนะครับแล้วก็มีไดอะแกรมการใช้งานเข้าใจง่ายดีนะครับแล้วก็มีคู่มือการใช้งานกับแอป OCam ผมเชื่อว่าน่าจะใช้ได้ทั้งแอป V-Star Cam Ultra แล้วก็ iPhone นะครับก็สามารถเชื่อมต่อแบบนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมเชื่อมต่อให้ดูผมจะเชื่อมต่อกับแอป V-Star Cam นี่แหละนะครับในกล่องก็จะมีแผงโซลาร์เซลล์แผงโซลาร์เซลล์เขาเล็กลงเยอะเลยเข้าใจว่าเป็นแผงกำลังสูงนะแผงเล็กๆชาร์จแบตเต็มได้นี่ถือว่าเยี่ยมเลยนะผมรู้สึกชอบแผงแบบนี้นะครับก็สามารถเอาไปใช้ประโยชน์ได้ผมคงชาร์จด้วยไฟรถยนต์นี่แหละครับใช้หัวชาร์จในรถยนต์ชาร์จเอาไว้ตลอดเวลาทุกครั้งที่สตาร์ทเครื่องก็ชาร์จนะครับไม่จำเป็นต้องใช้โซลาร์เซลล์นะแล้วก็มีขาตั้งกล้องครับกรณีที่คุณจะติดกับผนังก็จะมีเมาส์ตัวนี้สามารถที่จะเจาะขันน็อตได้เลยถัดมาเป็นสายชาร์จครับเป็น USB A to USB C น่าจะ50เซนนะครับแล้วก็มีกาว2หน้ากรณีที่คุณต้องการที่จะแปะนะครับมาดูตัวกล้องครับตัวกล้องก็จะคล้ายของเดิมเลยนะขนาดใกล้เคียงมากผมไม่แน่ใจว่าเท่ากันไหมดูด้วยสายตารู้สึกว่าจะเล็กกว่านิดนึงนะครับเหมือนจะบางกว่าด้านนี้บางกว่านิดหน่อยนะครับด้านล่างค่อนข้างที่จะเหมือนกันขนาดใกล้เคียงกันมากๆแอบรู้สึกว่ามัน
คล้ายๆกันเท่าๆกันนะครับตำแหน่งทุกอย่างเหมือนกันเป๊ะ in 5 โวลต์นะครับมีปุ่มเปิดปุ่มรีเซ็ตฝั่งทางนี้เป็นสัญลักษณ์ QC แล้วก็ QR code นะครับด้านหลังมีที่ให้ขันน็อตด้านบนไม่มีอะไรมาดูหน้ากล้องครับหน้ากล้องเหมือนเดิมเป๊ะเลยนะครับมีไฟมีตำแหน่งเซ็นเซอร์แล้วก็ motion detection นะครับคิดว่าน่าจะเป็นพี่น้องกันฝาแฝดแต่ว่าเขาเปลี่ยนวงจรด้านในสำหรับตัว BG ก็คือกล้องใส่ซิมนะครับ BG 54 TZ นะครับจะต่างกันเล็กน้อยตรงนี้จะมี2ช่องจะมีปุ่มเปิดฝั่งนี้เปิดและเปิดเลยนะครับก็ in 5 โวลต์แล้วก็ reset นะครับตรงนี้จะเป็น TF card ตรงนี้จะใส่ซิมต่างกันตรงนี้แล้วแต่ชอบเลยถ้าชอบใส่ซิมก็รุ่นนี้ก็เหมาะมากๆนะครับวิธีใส่ TF card นะครับคุณจะต้องหันหน้าทองแดงไปด้านหลังกล้องนะแบบนี้นะครับหน้ากล้องอยู่ฝั่งนี้ให้เอาสีของ TF card ขึ้นตามรูปนะจะมีรูปเล็กๆอยู่ตรงนี้นะครับก็ใส่เข้าไปจริงๆผมสังเกตทองแดงแล้วล่ะก็ถูกต้องครับโอเคนี่นะครับคราวนี้ใส่ซิมครับเช่นเดียวกันใส่ซิมก็หันทองแดงซิมไปด้านหลังนะครับแล้วก็เอาบากอยู่ด้านหน้าแบบนี้แล้วก็ค่อยๆแย่เข้าไปสังเกตจากทองแดงในช่องใส่ซิมก็ได้นะครับกดแก้เข้าไปก็ตามนี้เสร็จแล้วก็เปิดใช้งานครับกดเปิดโอเคเสียงดังมาก TF card detection normal ทุกอย่างโอเคแล้วก็ TF card ตรวจสอบเจอแล้วปกติดีนะครับกล้องก็จะพยายามเชื่อมต่อ 4G ออกเน็ตได้เลยผมใช้ซิมโก TF โม card detection normal โอเคนะครับคราวนี้ SIM card detection succeeded network connection succeeded โอเค Network please use app to add device Network Connect แล้วเขาให้ใช้แอปเพื่อสแกน QR Code นะครับผมก็จะลองใช้ VStarCam Ultra นะครับผมชอบแอปนี้มากกว่ากดตรงสแกน QR Code นะครับด้านบนตรงนี้นี่นะครับจากนั้นก็สแกน QR Code ครับผมสแกน QR Code ด้านข้างตรงนี้นะโอเคคลิก Next ได้ยินเสียงทุกอย่างแล้วนะครับ please use app to add device ลองดูว่าแอป VStarCam Ultra จะเชื่อมต่อได้ไหมโอเคจริงๆเขาเป็นแพลตฟอร์มเดียวกันไม่ว่าจะแอป Ocam VStarCam Ultra หรือ iPhone ก็น่าจะแอดได้ทั้งหมดนะครับดูเหมือนเขาเชื่อมกันทั้งหมดแล้วกล้องหลังรถโอเคเรียบร้อยครับ Get Start ทุกอย่างเปิดใช้งานหมดนะครับมาแล้ว Subscription ไม่เอานะครับการใช้ข่าวไม่เอาโอเคผ่านครับตัวนี้ด้านบนเดี๋ยวผมจะหันไปส่องตรงนี้นะสวยกล้องถือว่าชัดดีนะครับผมมองผ่านตัวที่เป็นมือถือเนี่ยชัดดีเรื่องความชัดตามสเปคเขาบอกว่าเป็นกล้อง3เมกนะไม่ต้องห่วงเรื่องความชัดนะครับชัดแน่นอนผมลองส่องตัวหนังสือนะครับสังเกตดูนะชัดกิ๊กเลยแต่ต้องให้กล้องอยู่นิ่งๆเนื่องจากเป็นตอนกลางคืนนะครับก็ตัวหนังสือก็อ่านออกชัดเจนมาก VStarCam ไม่ต้องห่วงครับรับรองสดใสแน่นอนนะครับผมก็ตั้งใจเอากล้องตัวนี้มาส่องท้ายรถนะหรือท่านใดจะเอาไปส่องที่บ้านก็ได้เอาไปส่องตามโรงแรมเวลาไปพักก็ได้ครับเพราะว่าเป็นกล้อง 4G มีแบตในตัวเวลาที่เราไม่อยู่ก็มีไฟเลี้ยงกล้องตลอดเวลาเพื่อความปลอดภัยในทรัพย์สินนะครับตัวนี้ก็มี motion sensor ถ้าเกิดว่ามีการเจอความเคลื่อนไหวหน้ากล้องไฟสีฟ้าจะติดนะครับแล้วก็มีการบันทึกลง memory card นะสำหรับฟังก์ชันของกล้องรุ่นนี้ก็มีตามนี้นะครับฟังก์ชันก็จะมีอยู่ตรงนี้สามารถที่จะปรับความละเอียดเป็น HD Super HD หรือ SD ก็ได้นะครับแล้วก็สามารถที่จะเปิดเล่นเสียงแล้วก็มี device list มีเปิด detect มีอินเตอร์คอมมีเปิดไซเรนนะครับแล้วก็มีบันทึกภาพบันทึกวิดีโอนะครับแล้วก็เปิดไฟนี่เปิดไฟก็คือ Night Light สั่งเปิดไฟโชว์เลยนะครับแล้วก็
Night Vision เปิด Night Vision มีการ detect เป็นโซนนะครับแล้วก็มี Human Frame ก็คือใส่กรอบคนเวลา detect นะครับแล้วก็ TF Card ก็สามารถดูย้อนหลังได้เป็นช็อตเลยนะตามที่เขาบันทึกเอาไว้นะครับถือว่าค่อนข้างทำงานได้ดีผมค่อนข้างชอบนะยืนยันว่าใช้งานได้ดีครับรุ่นนี้ก็สมราคาแหละราคาก็ถือว่าเกือบจะ 1,000 นะครับส่วนที่เป็นวิดีโอ management ค่อนข้างละเอียดนะครับตามที่ผมเคยรีวิวไปในกล้องอื่นๆนะเขาเป็นฟังก์ชันมาตรฐานของกล้อง V-Star Cam อยู่แล้วนะครับมีเรื่อง AI Mode นะครับมีเรื่องของ Monitoring Function Detect แล้วก็มีการแจ้งเตือนให้เปิดไฟด้วยหรือเปล่าอะไรพวกนี้ครับถือว่าค่อนข้างดี TF Card ก็ในการใส่ครั้งแรกของกล้องแต่ละรุ่นก็ฟอร์แมตสักหน่อยก็ดีนะครับเพื่อที่จะให้กล้องเรียนรู้แล้วก็จัดพื้นที่ของเขาเองว่าเป็นการเคลียร์ด้วยนะถ้าเกิดว่าไม่ฟอร์แมตบางทีอาจจะไม่สมบูรณ์นะครับแต่จริงๆเขาก็บันทึกได้แหละกล้องก็จะเคลียร์เมมโมรีของเขาเองนะครับก็ปล่อยให้เขาฟอร์แมตไปดูเหมือนว่าการฟอร์แมตรอบนี้จะค่อนข้างนานกว่ากล้องรุ่นอื่นๆผมไม่แน่ใจว่าฟอร์แมตมันเปลี่ยนไปแบบไหนหรือเปล่านะครับ TF card detection normal. ก็ปล่อยให้เขาฟอร์แมตไปจนเสร็จเพื่อที่จะให้กล้องแต่ละรุ่นจัดการกับเมมโมรี่การ์ดของเขาเองนะครับเฟิร์มแวร์ตอนนี้ก็เหมือนมีเฟิร์มแวร์ใหม่ก็เดี๋ยวคงอัปเฟิร์มแวร์ถัดไปนะครับก็ยืนยันว่าใช้งานได้ดีนะครับผมใช้กล้องแบบ Wi-Fi มารู้สึกว่าชอบรุ่นเดียวกันก็เลยอัปเกรดเป็น 4G เข้าใจว่าก็น่าจะอิสระมากขึ้นสามารถที่จะแจ้งเตือนเวลามีผู้บุกรุกมีความเคลื่อนไหวหน้ากล้องเปิดอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่มีคนมาส่องท้ายรถก็น่าจะเห็นนะครับตรงนี้ก็ยืนยันได้ว่าใช้งานได้ดีผมใช้ซิมโกโมได้นะเขาไม่ได้ล็อกซิมนะครับยี่ห้อ V-Star Cam ไม่เคยล็อกซิมก็ถือว่าเยี่ยมผมเอาซิมของผมที่แพ็กเกจรู้สึกว่ามันถูกมากๆจ่าย99ได้10กิกส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยได้ใช้ Data อยู่แล้วจะกิน Data เฉพาะตอนที่ผมส่องดูเปิดดูผ่านแอปเท่านั้นเองนะครับก็ถือว่าเยี่ยมครับรุ่นนี้กล้องตัวนี้ดูไปแล้วก็สเปคเดียวกันกับ CV54 ซึ่งเป็นโซลาร์เซลล์แล้วก็มีแบตเตอรี่นะครับก่อนหน้านี้ผมรีวิวไปหลายคลิปนะสามารถที่จะดูรายละเอียดตามคลิปนั้นได้เลยนะครับผมติดตั้งไปแล้วนะครับกับท้ายรถก็จะเป็นแบบนี้สามารถที่จะดูผ่าน 4G ได้เลยเป็น 4G Data นะครับซึ่งก็ถือว่าค่อนข้างลงตัวนะครับตอนนี้ผมดูผ่าน 4G เวลาวิ่งนะครับเป็นวิดีโอขนาดนี้เลยมุมกล้องก็จะเห็นท้ายรถเต็มทั้งบานนะครับเนื่องจากว่ากล้องค่อนข้างไวด์สกรีนเห็นได้ชัดสามารถที่จะใช้งานแบบ Night Vision ก็ได้เปิดอินฟราเรดก็ได้หรือจะปิดก็ได้นะครับเป็นแสงธรรมดาก็ได้แต่ถ้ากลางคืนมันจะค่อนข้างมืดหน่อยนะครับแต่ถ้ากลางวันเนี่ยเห็นชัดแจ๋วเลยสามารถที่จะใช้งานได้ดีประหยัดแบตมากนะครับตอนนี้ที่ผมใช้อยู่แบตเตอรี่ก็ยัง 100% นะเนื่องจากว่าใช้รถบ่อยชาร์จตลอดนี่แบตเตอรี่ก็จะเต็มตลอดนะครับถือว่าเป็นกล้องรุ่นที่กินแบตน้อยเนื่องจากมีเซ็นเซอร์หน้ากล้องนะครับเหมาะสำหรับเอาไว้ในบริเวณที่เป็นท้ายรถแล้วก็ไม่ค่อยมีความเคลื่อนไหวจะประหยัดแบตสุดๆเลยนะครับถ้าใครมีคำถามคอมเมนต์ไม่ได้เลยเดี๋ยวจะรีบทดสอบแล้วมาตอบเพิ่มให้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็มาเพียงเท่านี้ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ